ตาใน channel ปานี่นะตัวนี้สิงสังฮี channel ปานะอีเกนสมเซลมาเตอากิสมตัวฮี Epstein file ตัวกิสายซงอินะทูปอลขัดตัวนี้สิงอินะเกนดิ้งยัง Epstein file ที่จังอินะ Epstein มีปาขัดอีอามาตัวกิสมลายบุทูเลลาเข้มเบลตัวเป็น files กิจิฮีตัว Epstein กิจิไปนะนุงักเตจวกมีเฮาเตตุงตัวรานาจวกก้อยก็นุนตากลายตัวรานาเซมิน US ก็มาขัดเวกิมันไอ้หางาฮิเลียนอโมนาอมฮิจียทุสิตเตนะสิตโซโลมูโซโลตัวสวกตาอันนี้เวนากิมันแล้ววินะตัวโซจังอาเบลอโมนากิมูเลียนทัวกิเห็นดิ้งฮิตาทัวกิเห็นมาถงสุงกิเกมตัวจังอาโดนัลด์ทรัมป์มีหุ่นอเบยลำฮินะโดนัลด์ทรัมป์มีกุมปีตามมาซาเบยลำหุ่นนะทงสุงอามาสีจีเยาวเนี่ยทงสุงอาสีนะตัวเป็นอามาอะไรมากิงกุยออกฮีเจียกิจามแต่ไอ้ส่งอพอลัมปนาทุกันเตจีเป็นว่าแต่บางหางอาสีดียามจีข้อกิกันเจลเตลที่นะอามาอัดอมฮิริงฮีจีตอกิสายฮีนงล้ำแต่งตัวเป็นมินทันจีตะกามินทังนี้นะ USDE ลดดอสุงะตัวเอฟสเต็งตอกิสายทัวเลลาแคมเปลตัวนี้และซ้อมนี่ละงาดีเซมบาค่าซ้อมและกว่านี่ไม่นะบังมาอิบซิมอมนอนโลดิงจีอาอุปดีกอลปาวินลอสุงะทุกิมนาบอลูฮีดีเซมบาค่าซ้อมและกว่านี่หำตั้งอาค่าแค่ดิงจีลดดอไวหอมแคมป์ทุกิมินะดีเซมบาค่าซ้อมและกว่านี่จังอินะตัวเอฟสเต็งอีทูเลลามันให้ส่งอินะวิดีโอให้ส่งไลน์กี่ขากนะฟงโตเท็กซ์กี่ขากนะอีเมลกี่ขากนะแคมป์กี่ขากแค่ดีเฮียจีหางอินะขากแค่โซโลอินตัวซ้อมทุมฟาลเบกตัวซ้อมทุมวาขากแค่ไอส่งตัวส่งอะขากแค่โซโลนะตัวเป็นมิลเลียนมั้งเต็งซ้อมบังข้าเกียรติออนไลน์ถึงฮีเชียเกนี่ตัวหินมีขัดตัวร้านมิถานาตัวเกลสังของท้าวหล่อนใจเพียวส่งมีบวนใจเพียวส่งไปจิไหมเนี่ยกลุ่มปีอีทุกคนตัวกี่ตัวกลงกำตันนาหินไอส่งเอฟสเต็งตัวกี่ใส่ซาเลียนโลตัวมีขัดินมีอัฐเพียละลำเกียมีขัดบวนเพียละส่งตัวกี่สิรินมันเจียว US กลุ่มปีเตนงอนส่งบ่อยปีแล้วหางตัวเอฟสเต็งโซเบลกลุ่มปีเตนงอนและลดดอส่งอบวยปีนาเป็นกลุ่มปีมิเลียนตัมปีปาริงฮีมีเฮาตัมปีปาริงฮีมีเฮาเตจีเบลกลุ่มปีทุนในนาตัวทัวในโลหางมีเฮาเตทุนในนาส่งมาแต่ตัมมาเวกิมุเทลวะตัวจัง US กัมเบคิโลเลยตุงกัมตัมปีเตตุงปาริงฮีจากิเกนไอจังUS เตส่งอินขาเขียดดิ้งหักสาสมาไม่นะซ้อมเล็กกว่านี่ขาแค่เสียงดิ้งจีหางขาแค่โซนายโลฮีโดนัลด์ทรัมป์ละตัวเป็นเลยตุงมีเดียส่งทุกิเกนเตละก็ขาดอมเป็นจัดมา This is 30,000 more pages that were put up last night, taken down, and then reposted by the Justice Department. This includes photos, video surveillance, a lot of legal correspondence between different prosecuting areas that were prosecuting the Epstein and Ghislaine Maxwell case. There are a few pages of this that are fully redacted, no explanation why. Donald Trump hi Epstein vai akigen nak le thu khat pen hek lian ai ve ini channel sung yen sama banga mate nunglam ama sa hun la hi le dei taga Obama to buainaกิพยังสักินเอามาทงคุมดึงฮีจีของเกนี่นะเอฟสเต็งทูเป็นมิดสักเลียนอันนี้น่ะแล้วแต่ตุนเอฟสเต็งฟอลเตตัวที่แล้วดึงฮีจีแล้วแต่รัสเซียยูเครนไว้อลังแลกตะกาบอลของทักขณะขาเคเซียวจีของไอ้ส่งตุนดีเซมบาค่าซ่อมเลยก็คิดตัวกี่ใครนะมีลงกิมแล้วอินโดนัลด์ทรัมป์นะไนจีเรียของเบ็กซานกาบเจียวจีของอินอากิเกนดิงทูนางอนทรงเป็นmedia swaki gending to Donald Trump in tuaza piadelo. A lot of people are very angry that pictures are being released of other people that really had nothing to do with Epstein, but they're in a picture with him because he was at a party, and you ruin the reputation of somebody. So a lot of people are very angry that this continues. I hang la kha khyang zolo to December kha som le kwania lai kha te jong pen hi imu dan mo tampi phia roi veกำมัลเตจงอามาวิลอเกนนะมีมินโซเดอุเต็งและอมนามุนจีของมาแต่ฟงนำบัดตัวเตเป็นมีปีเทอีดีงากิเดอิโลตัวให้มันกิพยาเทเจตัวเรา
kem pe alak khia ung cha ki gen hi na ai zonga alang lampana thuma na dei ten na zo hi chen to rana lai aphiat mi mai tang khong atun chi ran ma de ki mulo ringa bol tamma mai na thong sunga si la ya to thong a ki zai na mo cctv na ngon pen a video ki tum tan to lai changa to doj china Department of Justice China thuman na to ki sai amakai Donald Trump ya koi pan bon di te poli na sep na pen zo pi hi chia again zong tampiom hi tuara na mi min san toy kelamawi address a in om namun chi khong tua san aphiat be khilowina fai pol khat te pen lai mai za le som le kwa bang a om te alai mai za le som le kwa bu pa phiat zong mi chai ve prahin alai mai za le som le kwa bu tangya la bel mi address le mi min bek bel hi lo lim ding tua hin bang hang US te kum pi ten tua tho tua za im hiam ton December kha som le kwa a kha khiarina Donald Trump apa man khat zong ongom tua changa Donald Trump man pai akichi changa aso lowa tua DOJ ten phiat kek online sunga khak pen to chang ki gen shan nan na sema amai na December kha som ni le khan ni changa to Donald Trump man pa a phiat zo pen post kekแล้วสวกสักกิกแล้วตัวนั้นหินทรัมป์อากิดดนาเลียนเบลทรัมป์ตัวเตะเกนตักเกจีเซลีนายสงตัวลายตักที่เอฟสเตงฟาร์เป็นบางจางองตุงดิงยามกิเกนเทลมั้ The president has repeatedly expressed his frustration that the Epstein files story continues to dominate the news, while he said it's overshadowing some of the accomplishments of his administration. In Nungayen, British Day Prince bayin nammade tawana miwa kichi to Prince Andrew zong Prince ahina pan ki hol khinta to lai tak UK ngam US pana apai ambassador pa zong anasap pan khol ta chin ki gen to changina US te kumpilui pa President Clinton zong pa ham tang ding hi si khong ki gen President Clinton bang hi le to Epstein file to za adonga mate ki kha hiat dinga ki lungro na pen ke yong ki kap na hi chia gen hi chi khong jong ki gen ni na leitunga la sa syama min thang ki ngop pop akichi Michael Jackson te khong jong pa hi chia ki gen ni na Epstein fal pen tu rong chang ma US ga ma boy pi la yo hi to again the Donald Trump pa ding hi pa lo ding hi chi bel en gen thai pe ma lo ayang ma pen to lai tak kum pi pa ama noya thuman na Department mo DOJ te pen Donald Trump akoi hi mogin za siang tho hi le pen kha khe suk yaw le leitung to ki sai wa siang ding nai jong aman jong hak sa sai na December kha som le kwanin tam pi ki kha khia thangina tam zo tham kha khia ding chan la hi china aki gen na le Prime Minister te khong nangon donga apan mun pan a khol sim amin alai chi ma ngam dang atai chi ma to lai tak lei tung om nia no hi mo in to ra na ngam ta hoi long ngam tat na bel mai lam hona phang piang ding ki gen the loi changa diak kum pi million te bang ngam tat hoi vet lo mo in again zel Benjamin Netanyahu hi lo song ama nung aki nung zui na tampiom to lai tak bang hi le Pakistan te Prime Minister lui pa Pakistan te Prime Minister lui pa zong kata lama khol zin lai na let song akipia sang hi cha ki ge ni na to zong kum som le kum sangi thong akeri nga ki khen tat khin tai Brazil te kum pilui pa hi le zong kum som ni kim bang thong ke ringa ki khen tat chi bangin amau hi tuarana mo analian ngol nguk ngek na nang sum nong piak le ken tuang hi sak ding toran nong hi sak le na ring pan mun khat ong bol sak ding tuaran lian a ki gen lo te nang on zong mi i let song piak kum pi ten amok san le vai sa ma lai the tua Pakistan te PM lui pa bang hi le akhwal sin na pana min love gift dana mate awan man pha piak tua pen tua kong piak manin tua ong hi sakin chi zong hi lo ayanga tua sa ngai changa Beach of Trust China kimwan na basic chi to thua kisidai ve tun gen te na ke pen company alien pen khari ding gen te na nang pen company sunga na ong semiri pan mun aniam pan nang pen ke ong yit ma ding to ke le zong hang khat pe pe to lungdam bol khong changai zong wan man phama ma khat le songang pe le chin
ตัวเล็ดส่งน้องเปียกหนาหางานางอาดิงกองหิสักดิงขัดเปลวนางองเงียนส่งหิตวันโลจินิมอนางเล็ดส่งขัดองเปียให้เจ้าแล้วตัวเกนองสั่งมอกเล็งเป็นกัมปานีนาเซปีเดียนองไทยมอกเลยโอ้กัมปานีมาไกปาและฮินาเซมเต้นเป็นกิตราชยามนาขัดบ่อเลยไม่ละมาไอ้สร้างอาซาขังมาสะสามโลเดียอาเจนจะขัดนาขัดบังอมเละตัวลายเล็ดส่งอเปียข้างให้แวนจีนอมนั้นเล็ดส่งอเปียกลายตักเลียนและกิสานลายตักเลียนะบังมาฮิอาดิงจีงกงกเนกนาฮิเฮลโลหางbits of trust กิมวนนาเบสักจีนะตัวหางกลุ่มปีมิเลียนเตส่งอินขวาละสินเตหักสาไว้เลยอินเล็ดส่งอกิเปียก็เตตัวหางฮิยังเตะโถขัดจีบังเปลตัวเกล้ามาของกัมปนาอเปียงมิลิมขัดเปลจีบังของกิเปียนะวันมันพาปีกิเปคอลโลตัวร้านไปฮีมอตัวอิสราเปียมไปสองอามากัมตัดนาสองตัวร้านอามาสองงดงุกเนกนาเลียนฮิโลหางวันมันภาษานะตัวมาเปียงปากีสถานเปียมปาสองตัวดินมุนตุงจีดานหินอีกแกนนบนาตัวเอฟสเตงตัวกิสายแกนตัวไหนนะกลุ่มปีมิเลียนปีของสวกดิ่งPresident เลียนปีของอีคิดเตะทองของกลุ่มสอมทุมของแกเขียวดิ่งจีเปลมาเมื่อเตะสีดองทงสงอมดิ่งจีของเปลมาเป็นฮิเทยหยัดเลยไว้จางโดนัลด์ทรัมป์กี่งกลุ่มปีมิเลียนดังแต่ไอส่งอินมีเฮาแต่ไอส่งอินบางเลยตัวเป็นนั่นขาแค่ไหนแกอินนั่นเพียสักินจีของอาเกนนั่นเมลส่งกิเกนเทโลอินทรัมป์เลียนอปาเกยส่งเป็นคอนเกรสนังอกิทุกิมขินหิมาตะเล่ผู้สวกเคโซมาอาไหนเราฮีจีตัวเอฟสเตงฟาวตะกี้ใส่เย็นสมัยไทยนวมเตียดีนะอเกนเฮียงไทยและกัมพูชาเตวายอเกนตัวนี้นะไทยและกัมพูชาเตเป็นจุลัยข้ากิโดดิเซมบาข้านิสังอิเนียงกิปันกินะตัวตะกี้ใส่ดิเซมบาข้าซ้อมและขันนี้นะอาเซียนเตมาไกนาโตกิโหริงโกโนจินิมออินดิเซมบาข้าซ้อมนี่เลนนี่แล้วเตอาเซียนสงาปลายเตเลงกำสงาทุวายหอมมากายเลียนเต็งโตไทยและกัมพูชาเตกิโหรินะกำกิกุบคอมนาอมเทดิงฮีเจียอาเซียนเตอาหันจิมปีนาโตดิเซมบาข้าซ้อมนี่เลลีนี้ซ้อมนี่เลงานี้ซ้อมนี่เลงกุกนี้นิทุมวิลเวลไทยและกัมพูชาเตไม่ตั้งกิตัวนักเกี่ยวฮี Thai and Cambodian officials held their committee secretariat meeting for the second consecutive day on Thursday to discuss peace at their disputed border. ไทยเตลำซงปันมิเลียนมิทูปีชินเอทุวายหอมดิงมีซ้อมทุมกิมบังไปกัมพูชาเตลำซงปันมีซ้อมทุมดิงบังไปเกันตัวจะเลี้ยงกูลิงสลาวจิปองแรงตัวนั้นกิเลมนาโฮริงปลายไทยลำปันอตัมเป็นลีของกัมพูชาลำปันตำเป็นหลีของตัวร้านไปดิ่งินกิโหดิ่งินตัวจีดิ่งในนี้ของกิโหตัวเตะอัทัวมันดิ่งด้านเก็บง่ายสุนปองไกเวอินในทรงอามากิโหด้านเป็นตัวจางฮิโลมอไทยลำทรงปันมีซ้อมทุมบังกัมพูชาลำทรงปันทุนในซิเซตมีซ้อมทุมบังไปนะจิงสังในกัวปันทัวกิโกบุเป็นนิตากดงตัวเป็นซ้อมนี่เลลีนี้ซ้อมนี่เลงานี้ซ้อมนี่เลงกนี่นิทุมวิลเวลกิกุมขินตาวฮีAbout 30 delegates from each side engaged in the peace talks in a bid to end fighting between both militaries. The Cambodian Ministry of National Defense had said that the General Border Committee Secretariat meeting started at 9:05 a.m. บังจิแรงกิเลมสวกไทยดิ่งตัวเท่ากิโลนอนโลปักตัวร้านเปิลมาอุดนอนโลอีกิเลมดิ่งและกิเลมสวกดิ่งอีกิเลมเกยดิ่งเลยส่งอีทุยลากิเตลดิ่งตัวอาสุงต้องดงเขลขี้กิกุมหินะอามาวีเกียนะมอตัวซ้อมนี่และสังกีนี่ดิเซมบาข้าซ้อมนี่และสังกีนี่ตัวนี้อามาวีกลุ่มปีส่งปานินะมิเลียนตักแต่ใช่ไหมเนี่ยกลุ่มปีตังเลียนไปแต่กิมุตาริงฮีจินกิเกนี่ตัวมีซ้อมทุมไปอากิตัวเตส่งอาเบล foreign minister จีในงานใจวันจีตัวเตจังอาเลียนปันหมดในเตไปไหนแล้ววินะมิเลียนไอหางอันเนียวหลายปอชินิมออินตัวนี้ซ้อมนี่และสังอีนี่เบลมิเลียนมีทุปีซิสกลุ่มปีตางไปดิงเลียนเตกิกลุ่มตาริงฮีจินกิเกนี่นะตัวกิกุบนาอัทวงกิตัวไทยและกัมพูชาสองกลุ่มใบมาน้องกิเลมไม่ดิ่งอินไทยและกัมพูชาสองกิเลมดิ่งเด็กสักไว้มาไม่นะตัวกิกับใส่นะหางนะมีปี
asi pen zakhat wal khin ta gal kam asi bel alang le alanga som ni kim tuak a om hi na to lo in le lo nu sia tai pen teng sangi kim bang apa hi in to khem pe aina lo cha kik thaya thai le Cambodia te sumbol na angei na bang a sum abol kik thai nang angei na bat kik thai nang pen to som ni le sangi pana ki kup na bol nai na ong khen tat ding hi china to thai le Cambodia gen nom yang ki kup na bol kom in bel thau jong alon zeu lai to chang ina to ki kup na bol kom mai na thai te lam ai jong ina Cambodia te lam ai jong ina amawi ngam gi to ki saya thu vai hom ding ma te thu vai hom ding committee te jong ki ko hi china gen nom yang to hin ei asia ngam te jong a khang to ma ngam hi na thai khong Cambodia khong ong boy ke le thai khong jong leitung sumbol na hoi ma ngamang piang dek Thai bel tua Vietnam gal hun lai pan mo US te na mawi US gal kap te nang phual pia azadu Vietnam gal Vietnam so alut ma te khol mon khara thai ngam aza the na to hanga thai le USC kilom tak na jong ong tam ma mai na thai US gal kap te omai chianga chine night club ของ casino ของจงตัมมาปะอินตัวหางตุงต้นมาจง US เตโตกิปอลเสียมนะหางมาจงไทยจงอาเซียนกำสงอาชาติสมบูรณ์นะลำอาหอยกำขรังมินทางตัวหินตัวนี้และสมนี่เลงาสงเป็นอาเซียนกำสงอาสมฮิอาเซียนกำสงเตลิมมาเกนและหางสมบูรณ์นะชาติเดียวเป็นญี่ปุ่นเกาหลีจีของฮ่องกงไต้หวันสิงคโปร์จีของตัวจันนะอมาสังตอมขัดเลเวลอันยามจะเดือดหิเลไทยแลนด์ฟิลิปปินส์มาเลเซียจีของเวียดนามเกาหลีอินโดนีเซียจีของหินตัวกุมตัวนี้และสอมนี้และงาจางนะมีมาสมรสตั้มเป็นอลีนะไต้หวันเต้นมุนองลาฮีตัวนี้และสอมนี้และลีจังเป็นญี่ปุ่นเตอลีนาฮีอาหารเป็นอาหารนานี่นาทุมนาเป็นสิงคโปร์ฮ่องกงมาเก๊าตัวเต็งฮีนะตุนอลีนะไต้หวันองไปนะอ่างานะเกาหลีญี่ปุ่นตัวน้องไปฮี Taiwan's GDP per capita is now the fourth highest in East Asia, according to data from the International Monetary Fund. Taiwan's per capita GDP reached nearly $38,000, surpassing South Korea for the first time in more than 2 decades. It's also the highest among East Asian countries outside the city economies of Singapore, Macau and Hong Kong. Taiwan te kum kharami mal sumrut chini ma to pen dollar tul som tum le tul ya the dollar tul som li in hi chi et pak leng ak to nom de ni na kum khat mi khat i sumrut pen kol gam sumina teng tul le zaliตัวเก็บปิตาปา GDP อกิจีเบลมีมาลสมรุดหินะงำสมรุด GDP อกิจีเบลไอและญี่ปุ่นเตียจงตัมมาหลายมั้งงำสมรุดงำบุบสมรุดบางอินเกนและหังอินเดียเตสางญี่ปุ่นเตตัมโซงำสมรุดลิมอินเกนและหังเบลไต้หวันสางอินเกาหลีตัมโซเกาหลีสางอินญี่ปุ่นตัมโซฮีอายังงำสมรุดอิจิเลตัวงำสมรุดเข้มเปวเป็นตัวกุมาหิงำสงสมรุดเข้มเปวมีขดินหอมฮิเลมันแต่ตัวงำสุมรุดแคมเปลมีมาลินหอมฮิเลมีขันินดอลลาบังจะตัวกิตัวงะกิจีเป็นมีมาลสุมรุดจากิจามแต่ตัวอังกำสุมรุดปนาญี่ปุ่นเกาหลีจีเตไต้หวันสางาตัมจอกหางาไต้หวันเป็นอังกำแนวโนจิขัดมีตอมโนจิขัดไอจางาอามาวาลุดจะกิหอมกิกจางามีมาลายงะจะตัมกิกจอญี่ปุ่นเป็นมีมาลินะมีมาลมิลเลียนจะเลสอมนี่วาลฮินะเกาหลีเป็นมิลเลียนสอมงาเลยคัดวาลของเบคีนะไต้หวันเป็นมิลเลียนสอมนี่แหละทุ่มของฮีตัวญี่ปุ่นเต้น4 trillion วาล GDP งาหางามีมาลมิลเลียนซาเลสอมนี่แหละทุ่มินหอมฮีแหละมีขัดจางดอลลาร์ตัวสอมทุ่มเล็กตัวหลีของไงนะเกาหลีเตจงอามาวี GDP 1.8 trillion บางฮีหางามีมาลมิลเลียนสอมงานะหอมเตมีขัดจางดอลลาร์ตัวสอมทุ่มเล็กตัวงาตังของเบกงาลายอินไต้หวันเป็นเกาหลีและญี่ปุ่นแข่งนะตัวนี้และสอมนี่และงาเกาหลีและญี่ปุ่นเตมายะแกปิตะมีมาลสมรสตั้มเป็นน้องไปตัวเฮอินฮิเจียดแรงตัวเซนเตงกำเกเตงอดียกินะเซงกับโพลิจิส่งเซนเตพิอาลเด็กตักมาให้เวเซเซนเตงกำเกจิดิงเบลิกินังเซนเตตกินักปอลมาตัวเจนะไต้หวันมาเก๊าฮ่องกงฮิเตงเลียนี่นะ
ขัดนานีนะทุมนาลีนางะสุกินะอางานะโคเรียและญี่ปุ่นนะมีมาสุมลุระจอมฮีจีนะตัวอาเซียงกำสงามะเตสุมบอลนะกิเขลนะตกิเสเกนียงตัวหินกาลองเปียงโลฮีเห็นลาเซนเตของเลญี่ปุ่นเตของบวยจีดานายจงโคเรียของจอมังกำสงากิวกนะตกิไซบวยนะตั้มโลฮีเละโคเรียและญี่ปุ่นของขังเทดิงฮีนะไอจงญี่ปุ่นเต้นเบลอามาวิจุอิลัมปีเป็นแคลเวดดีงางไอซุนซองฮิไมไทยอินญี่ปุ่นเต้นนิวเคลียร์เป็นนัสเซตกาบอลกิกดิงและกาลวันสวกเทียดโซดิงดงอาเกลนางโนในตัวนะสุมบอนาลำบังจะจังองนุงจุยโซดิงยามกิเกนไทยลตัวไต้หวันเลียนบังเซนตกิปอลเซนเซนละซองปาเดียมจีของซองมาเตไงสุนน้อมินะเซนเตอุกนาน้อยอมเลเฮนลาUS เลเซนเตกิโดนางกาลพอลสวกเกลเลจีของซองไงสุนน้อมินเจนฮ่องกงบังเป็นนิดังลายอาเซียไทยกากิจิหินะบริติสเตอุกนาส่งปันเซนเตขุดน้อยไปหางเบลถ้าขัดถั่วเบลเกียมเลยเว้จีจังเซนเตพัดนาซงฮิตวนเลยนะอามายอมด่านเลียนมัวตัวไต้หวันซงตัวลายตะคอยมาไม่สามหางา US เลเซนเตยิงกาลกิโดนาพัวอามาสวกนวมมัวสวกนวมโลอามาองคอยจีเห็นตัดดิ่งจีองอมดิ่งนะอาเซนเซนินะบังแหละเซนเตลองละหำตังเงี้ยดิ่งฮิบวงไอเตบังแหละวันไชน่าสวกกิปอลเนี่ยจีเลเบลนวมตัวสวกขมายเทไอซงUS เตยองทับยังมาบังเงินะเซนเตขุดสงอมโกลเกยสวตังนามาหันจำนี่จิวเลเบลตัวนี้ละซอมนี่และสังอิซอมนี่เองยัดกิมของสุมบอลนาหนวมาสักเต็งและตัวขังตัวกิสักเต็งเบลเดนแปกบังไหมไทฮีมั้งอินตุนไต้หวันเตจงอินกาลวันเป็นนักพิอาเลยดิ้งหันจำไลน์ US เตกาลวันเป็นอิสราเอลเตจะวาลกันอะไรตำลอยอิสราเอลเตฮิเลเป็น US เตอวีเวอะไรพิอาลเฮนกาลวันแหลง F-35 เตบังฮิเลอิสราเอลเต้นซ้อมลีปานินะซ้อมงากิมเนหินดิงากิลาเมน F-35 กาลวันแหลงเบกตัวน้อย F-16 เตจง F-22 จีของไอจงปอลขัดในสุกเดียวเราลาหินตุนจง F-35 บังเป็นอิสราเอลเต้นซ้อมทุ่มกิมบังเลยลายดิงาเกียร์มั้งตัวนี้เกนนมนะ US เต้กาลวันเตตั้มปีอาจังอหิสามหางาลองคอนฟลิงต์กิจิหุ่นสดปีกาลกิโดนาสงะตัวเต้นกาลโซดิ่งเป็นจะกำจำเป็นงำโลอิหร่านตัวกิโดนี่ซ้อมเลนินี่บวยเด็กตักตัวจ้างฮามาสเตตัวกลุ่มนี้สิเซตกิกับอาวุธบังเลียนเพียลมากาบุไอหางาซงจะเป็นไว้ตัวเลียนอาซงเชียงไหนเราฮามาสเป็นกาลเลสาวายอาโซเชียงเลียนอุตักซงองหินไหนเราตัวนี้เกนนบนาไต้หวันเตะของซงอิน US เตะกาลวันเตะนัสเซตตะกาอะไรเซนหางาลองคอนฟลิงส์กิจิมั้งเซนเตะโตขัดกิโดริงฮิโลกิโดกิปันกินูฮิเลเป็นจอดงกิโดโลพมอดิงินอาเซนกลุ่มปีนเป็นกลุ่มนี้เทียงบังโดโซซามดิงาตอมเป็นใช่ไหมเนี่ยอิหร่านเตะของและฮามาสเตะซงอินกลุ่มนี้เทียงบังอิสราเอลนั่นนังเต็นตันโซซามไอเตะตอมเป็นกลุ่มนี้กลุ่มทุ่มเทียงบังเซนกลุ่มปีนโดโซมอกดิงไอเทียงนิวเคลียร์กิสัตเกยบวงและตัวไอเทียงไต้หวันเตะซงอิน US กาลวันเป็นนักพิอาเลยหางโซเลียนดิงชีเป็นอุบหวยโลคอลโลตัวหินอามาวิสุมบอนาหอยนาอามาวิเตรียมไต้หวันไมโครชิปเตะหอยนาของโตมาเตะสุมปอลคัดของเนี่ยกาลวันเลยเจียงเลียนตัวเมียโดสอมและเป็นบวยคัดให้ไม่ดีอามาวิสุมบอลเฮานาไม่แต่ตัวญี่ปุ่นโคเรียเตมาบังนะตัวสุกละมองมันอดิ่งเป็นลงขโมยฮีลิมตะกาไต้หวันเตซอนอามาวิปันมุนอาเก็บชามดิ่งกิสามีตัวจังฮีเอียเชียงกำเตซงอามีเข้มเปกิเลมมอจิแรงเบลกิเลมโลนอตโคเรียเตซงกิมซงอันบังฮิเล่ตัวลายตักมิซาลเป็นนักพิอาบอลริงอาเกนไอเวอินกุมงาซงมิซาลเป็นตัวไอบอลสะสางตัมโซบอลริงจีดันลามินองไปอามาเบลไอกอลมีเดียเตะของเลยกอลลำเต้นกิซาดะปงบางหังกิซาดะปงยำจีแหละอามันไอกอลกำpolitic ขององไซแกยินองลาวสักยินจีเลวินอามาเป็นดิกเตอร์ขันวักทุนในน่าจังปะไอจังอามีอากิมูระเปลี่ยนเหี่ยวปงฮีอามีอปอลัมบันมาแต่ดิโมคราซีกำแต่ของอินามูดาฮิเบกิน
ama gam sung zong pan bel amuda omin chin to ma bangai ait ma zong pol khanam ve ven aman pen ai thaile kwa ma bel lawa kwa ma zo ke ding phial zong ma te gal ki gin na pen amma ale ma bol thei ding nonga ahan cham hi china again nom yang to ni gen belai le thai le Cambodia te hi kilem nang nak pia han cham ma hi lai le a hi na to kilem na ong han cham zo hi lian le Thai Cambodia Vietnam chi te pen a khang to thai ma ding gam te hin ni rang lai ani tum gam te haw ni tum gam te nuam sai chi pen tu kum bang ni le Germany te din mun nangon India ten khengtoตัวดินมุนตรงอ่องไปตัววิธีนะเลยตรงเฮาเป็นกำซ้อมกินกันเลยอาเซียงกำแต่ตอมเป็นลีแรงอาป่าหำตังตาตัวขจักว่าซ้อมงาซ้อมงกีมาบังมาหินายเลยมั้งตัวจังเกปิตาหอยเป็นมีมาสมรสอตัมเป็นแต่เลยตรงซ้อมเก่งกว่าสุกเลยสองอาเซียงกำแต่ตอมเป็นลีแรงอาป่าหำตังตัวจังเลยตรงสุ่มตำอาจังแค่โซเป็นแกนแต่นั้นฮีมีขดินขังโนขดินจีเน่นี่ตาขดาจัดตัวร้านมั้งแต่อาไม่จิมพองอาจัดจิไหมนี่ตัวร้านสุ่มอักจังลิมมาตั้มเป็นกว่าเต้นตังจังโซเป็นเฉละกูเรียชิเตะของมาสองอันป่าฮีนะเฮานายสองขันโตนายสองอินอาเซียลามาเบลมาไอสองตัวเตะกิบไทยนางอินะไออาเซียลามาสองregional conflict อากิจิตัวร้านกำกีบวยนายสองกำวายบวยนะเน่งเป็นอมโลกเทดิ่งกิสามีอาเซียกำลำอาเลียนเป็นChina India อาทาญี่ปุ่นเกาหลีตัวเตงนะกิเลมนาลิมตะกาลุงก็น่าก็แหละอามาวิคุดหน่อยแต่กิโดสักเอ็นฮิเทียตัวร้านองจัดเกยนางน่าก็แหละอินเดียไชน่าญี่ปุ่นเกาหลีที่แต่งอินเป็นกิเลมนาตัมปีอามาคอนโทรลไทยอยู่เหตุนกัมพูชาและไทยและกัมพูชาบางกิโดจีนี่กว่ามาอังกำเลียนเต้นหูเวทโหลดิ้งอลังเล่ลังดินปีโหลดิ้งเหละกิโฮและเป็นกิเวงเลริงอะยังไทยและกัมพูชาบางกินไว้แต่อินเดียน่ะไทยละมาตอมของนั่นนะให้ดิ้งเซนินกัมพูชาละมาตอมของตัวร้านน่ะอุยน้องมุกตัวกิตัวขาเกลียนเลเบลกิเลมนาเปียงโซโลฮีตัวนี้กำเลียนกำทัดเตนะ regional peace อากิจิมออามาวิงกำนายหัวยอมมีแต่กิเลมนางลิมตะหันจะมากิสามฮีจีตัวนี้นะเกนโตเฮียงนะEpstein vaiอปุสวะเขียเสียงลิงนักปีหักสันนะอามาวิ US กุมปีเตทุกคนส่งอมขินหิมะตะและตัวดงจังปุสวะเขโซนายเลวนอมนาฮิส่งนะไทยและกัมพูชาเตยกิเลมนะหันจะมานายส่งนะเลยตรงอาเซียนกำละมาม่มีมาสมรสอตัมเป็นญี่ปุ่นและเกาหลีแข่งนะตัวนี้และซ้อมนี่และงาไต้หวันองกาตัวอามาส่งบวยนะตัวเด็กตักดินมุนหิมานี่นะลิมตะกากิเก็บดิ่งอากิสัมมานาและกำท่าเต regional peace อามาหน่วยอามาสังอาทาโลโซเตขัดเลยขัดบวยนะจนโลดิ่งเป็นทุปีฮีชีนะตัวนี้ตัวจังเย็นเด้งก้อยลงทำไมแหละ Taiwan's GDP per capita is now the fourth highest in East Asia, according to data from the International Monetary Fund. Taiwan's per capita GDP reached nearly $38,000, surpassing South Korea for the first time in more than 2 decades. It's also the highest among East Asian countries outside the city economies of Singapore, Macau, and Hong Kong. About 30 delegates from each side engaged in the peace talks in a bid to end fighting between both militaries. The Cambodian Ministry of National Defense had said that the General Border Committee Secretariat meeting started at 9:05 a.m. The two sides reportedly continued in-depth discussions to ensure the cessation of hostilities and find solutions to restore stability between the two neighbors. The ministry said another meeting will be held on Saturday. After signing the Kuala Lumpur Peace Accord in October, Thai and Cambodian forces resumed clashes at the border on December 7th, with both sides accusing each other of violating the truce. Welcome to the News Hour. The Justice Department released nearly 30,000 more pages of documents related to the late convicted sex offender Jeffrey Epstein. What is in this latest release? This is 30,000 more pages that were put up last night, taken down, and then reposted by the Justice Department. This includes photos, video surveillance, a lot of legal correspondence between different prosecuting areas that were prosecuting the Epstein and Ghislaine Maxwell case. There are a few pages of this that are fully redacted, no explanation why.
There's also an email that mentions 10 co-conspirators that the FBI was discussing in 2019. That is some news that people have picked up on. And there's also a few mentions of President Trump. There is a reference in one FBI file that includes a rape allegation. This was apparently made during the height of the 2020 campaign. There's also a court document that talks about a 14-year-old girl who was taken to Mar-a-Lago in 1994. She said that she was there with Jeffrey Epstein, who introduced her to its owner, Donald Trump. Reform and opening up, a phrase synonymous with China's modern economic transformation. In 2025, this national policy gives rise to a key gateway for a new era. The island province of Hainan becomes a free trade port. This landmark initiative was proposed by Chinese President Xi Jinping. Since 2012, the country has established 22 pilot free trade zones and introduced more than 3,500 institutional innovations. Throughout this process, President Xi Jinping has placed Hainan at the heart of China's opening up strategy. Since 2013, he has visited the island province 5 times, giving it a new mission for the new era. On April 13, 2018, a ceremony marking the 30th anniversary of Hainan's establishment as a province and special economic zone, President Xi Jinping made a major announcement. The CPC Central Committee decided to support building a pilot freight trade zone across Hainan and to back the province in gradually exploring and steadily advancing the development of a free trade port with Chinese characteristics, establishing its policies and institutions step by step and in phases. Since then, Hainan has not only absorbed practices tested by other free trade zones, such as negative list management and streamlined business registration, but has also been tasked with even more ambitious institutional innovations. Hainan will closely focus on a strategic positioning of building a pilot zone for comprehensively deepening reform and opening up, a national ecological civilization pilot zone, an international tourism consumption center, and a major national strategic service and support zone. And based on Hainan's strategic position, President Xi further identified 4 key industries for the Hainan Free Trade Port: tourism, modern services, high-tech industries, and tropical specialty high-efficiency agriculture. But how will these strategic industries achieve greater growth? The answer lies in the institutional framework behind them. The biggest difference between Hainan and other free trade zones is what is known as its special customs operations. This means designating the entire island as a special customs supervision zone. In other words, eligible goods imported from overseas are exempt from tariffs, as well as value-added and consumption taxes. And zero-tariff goods can circulate freely within the island. On top of this, products in encouraged industries that achieve over 30% value-added processing can enter the domestic market tariff-free. In short, Hainan is becoming one of China's most dynamic and open testing grounds for institutional innovation. This ambitious blueprint hits a critical milestone on December 18th, the day Hainan's island-wide special customs operations officially begin. The roadmap is to preliminarily establish, by 2025, a policy and institutional system for the free trade port with a focus on trade and investment liberalization and facilitation, and to launch island-wide special customs operations in a timely manner, to become, by 2035, a new high ground for China's open economy, and by the middle of the century, to fully build a high-level free trade port with strong international influence. This new chapter in China's reform and opening comes at a time of rising global protectionism and complex international dynamics. It sends a clear message to the world. China's door will not close, it will only open wider. China stands ready to work with all countries to practice true multilateralism,
build broader consensus on openness, jointly overcome the hardships and challenges facing global economic development, and let openness bring a new and brighter future to global development. For more than 4 decades, reform and opening up has illuminated China's path forward. Today, standing at the forefront of a new era, Hainan is carrying a renewed national mission. Well, this is essentially a new free trade zone. I mean, we're talking about Hainan, an island on the south coast of China. It's the size of Belgium. It has a population of around 10 million people. And these dropped customs, it's going to make a big difference to companies importing into Hainan, into China. China and Spain have a very positive relationship diplomatically and economically at the moment. The bilateral trade is worth around $50 billion a year, and we've seen a lot of investment from Chinese companies into Spain recently, particularly